ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาชม BMW F10 Series 5อีกหนึ่งคันนะครับรถคันนี้เป็น 528i มาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงแบบ BMW Professional Hi-Fi นะครับชุดลำโพงเดิมของรถเนี่ยมีทั้งหมด12ตัวนะครับมีแอมป์ท้ายรถ1ตัวสิ่งที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยเราจะใช้เป็นลำโพงโฟคัลตรงรุ่นสำหรับ BM โดยเฉพาะนะครับผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสแท้ๆนะครับ 100% plug and play ไม่ตัดสายนะครับแล้วก็ไม่เจาะรถนะครับส่วนที่เราติดตั้งเข้าไปทั้งหมดเนี่ยเราจะติดตั้งทั้งหมดเพียงแค่10ตัวซับใต้เบาะเราจะไม่เปลี่ยนเข้าไปนะครับเพราะของเดิมดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวการติดตั้งเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับกำลังจะเป็นเซตลำโพงที่เรากำลังจะเปลี่ยนใส่เข้าไปนะครับเป็นโฟคัลตรงรุ่นของ BM นะครับ Made in France นะครับรุ่น IF BMW-S นะครับฝั่งนี้จะเป็นลำโพงเดิมติดรถนะครับวัสดุจะเป็น OEM เลยนะครับต่อให้เป็น Hi-Fi อันนี้ก็จะเป็นลำโพงติดรถมา Hi-Fi Harman Kardon วัสดุเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้หมดนะครับเป็นกระดาษบางท่านจะคิดว่า Hi-Fi หรือว่า Harman Kardon เนี่ยที่เป็น Top Hi-Fi เนี่ยวัสดุลำโพงจะดีไม่ดีนะครับจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่า Harman Kardon เนี่ยจะป้ายสีเงินตรงกลางตรงนี้กับตัว Twitter เนี่ยจะเป็นสีเงินแต่วัสดุก็เป็น OEM เหมือนกันนะครับเบาหยองเลยนะครับลำโพงโฟคัลที่เรากำลังจะติดตั้งเข้าไปนะครับขอบยางก็พิมพ์นะครับว่า Made in France นะครับฝรั่งเศสแท้ๆนะครับหนักอึกเลยนะครับเพราะแม่เหล็กข้างหลังเบิ่มเริ่มเลยนะครับใหญ่มากนะครับรูน็อตเป็นรูน็อตแบบเดิม3รูเหมือนกันปลั๊กทุกอย่างเป็นปลั๊ก BM หมดนะครับ Twitter อันนี้จะเป็น Twitter ลิขสิทธิ์ที่ใช้ในตัวเดียวกันกับ PS165FX ที่เป็นกลวยแฟลกด้วยนะครับ Twitter ตัวนี้จะอยู่ในลำโพงบ้านนะครับลองรับชมโชว์รูมโฟคัลเครื่องบ้านได้เลยนะครับจะมี Twitter ตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวการติดตั้งเราไปรับชมกันต่อนะครับลำโพงที่ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ามีน็อตทั้งหมด3ตัวนะครับทุกอย่างใช้น็อตเดิมหมดนะครับสายเราก็ใช้เคเบิลแคลมป์รัดปกตินะครับเรียบร้อยนะครับปลั๊กต่างๆเป็นปลั๊กเสียบหมดนะครับนี่นะครับไม่มีการตัดสายไฟในรถนะครับไม่มีการเจาะตัวรถนะครับจะเป็นในส่วนของลำโพงด้านหน้าที่เราติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับลำโพงเสียงกลางจะเห็นเลยว่ามีเฟสปลั๊กลอยออกมานะครับนี่นะครับอยู่ด้านในสีเงินส่วนลำโพงเสียงแหลมถูกติดตั้งตามตำแหน่งเดิมนะครับของตัวรถเลยนะครับจะเห็นว่าลำโพง Twitter ของ Focal เนี่ยจะเป็นลักษณะเด่นชัดออกมาแบบนี้เลยนะครับการติดตั้งทั้งหมดก็ยังคงความเป็นเดิมๆของรถนะครับอันนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับส่วนของด้านหลังนะครับติดตั้งลำโพงใหม่เข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับตัว Twitter มาพร้อมกับตัวเบ้าของเขาเลยนะครับลำโพงเดิมนะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับมาเป็นกลวยกระดาษโลโก้ BM แปะไว้ด้านหลังแม่เหล็กนิดเดียวนะครับอันนี้ตัวที่เราใช้นะครับกับ Twitter อันนี้ Twitter โรงงานนะครับส่วนอันนี้จะเป็น Twitter ตัวใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับจากติดตั้งลำโพงชุดหลังเสร็จแล้วนะครับก็ปิดตะแกรงเข้าไปนะครับก็ยังคงเป็นความเดิมๆของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพงเซนเตอร์นะครับเซนเตอร์ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาเซนเตอร์ของตัวรุ่น PS FX มาใช้นะครับซึ่งจะเป็นรุ่นที่สูงกว่านะครับขนาดจะเป็นขนาดเพียงแค่80มิลเท่านั้นนะครับคำถามก็คือแล้วเสียงจะกลืนกันกับลำโพงที่เราติดตั้งที่เป็นลำโพง BM ได้ไหมนะครับ
กลืนกันครับเพราะเนื่องจากวัสดุตัวกลวยที่เป็นเสียงกลางตรงนี้เนี่ยวัสดุดีกว่า Twitter จะเป็น Twitter ตัวเดียวกันเลยนะครับแล้วก็การติดตั้งก็ยังคงเป็นน็อตเดิมนะครับปลั๊กต่างๆเป็นปลั๊กเสียบ 100% นะครับไม่แปลงรถเหมือนเดิมนะครับครับการติดตั้งของเจ้าตัว BMW F10 นะครับคันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามผลงานของทูดินไทยแลนด์ไว้หน้าโอกาสนี้ด้วยนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับขอบคุณครับ